สวัสดีครับผมบอลสลิงช็อตนะครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเทรดด้วยเครื่องมือสลิงช็อตโซนนะครับสำหรับตัวเต็มนะครับก็คือเป็น EA ตัวเต็มสำหรับลูกค้า VP เท่านั้นนะครับหลังจากที่เราได้ติดตั้งตัวเครื่องมือสลิงช็อตโซนเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นว่าตัวโซนเนี่ยก็จะมีหลักๆก็คือตัวโซนเขียวใช่ไหมครับเขียวแดงนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออินดิเคเตอร์ SLS VWAP นะครับซึ่งผมจะส่งแนบไปให้ด้วยคู่กันนะครับเพื่อมาใช้ดูเทรนด์ได้สำหรับท่านใดที่แบบไม่อยากแบบมองเทรนด์เองแบบให้ยุ่งยากอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งหลักๆนะครับก่อนหน้านี้นะครับที่ยังไม่ได้มีตัวเส้นนี้เนี่ยผมก็จะใช้แค่โซนอย่างเดียวในการเทรดเลยนะครับจะเห็นว่ากราฟของผมเนี่ยจะเป็นกราฟที่ใช้แท่งเทียนสีขาวหมดเลย นะครับนั่นหมายความว่าอะไรครับผมไม่ได้มองแท่งกับตัวอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแท่งเขียวแดง FVT อะไรไม่ได้ใช้แม้แต่อย่างเดียวนะครับใช้แค่โซนเท่านั้นในการเทรดแล้วก็แนวโน้มกราฟซึ่งเราสามารถมองได้ด้วยตาเปล่าอยู่แล้วนะครับถ้าสมมุติว่าเราเปิดกราฟมาเนี่ยณปัจจุบันนะครับในวันนี้นะครับก็คือเราจะเทรดแบ่งเป็นวันๆนะครับเส้น period separator ตัวนี้นะครับกรอบ1 วันเนี่ยครับในช่วงกรอบ1 วันอย่างนี้ สมมุติว่าวันนี้เราเปิดมากราฟอยู่ในกรอบวันนี้นะครับกรอบสีชมพูนะครับเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราเห็นว่ากราฟเนี่ยมันวิ่งขึ้นวันก่อนหน้ามันก็ขึ้นมานะครับแล้ววันนี้ก็ยังขึ้นอยู่แล้วก็ buy at ฝั่ง buy อย่างเดียวเลยนะครับซึ่งนานๆทีจะเจอแบบนี้นะครับก็คือกราฟเนี่ยเป็นเทรนขึ้นชัดเจนเทรนขึ้นวิ่งขึ้นมาไม่มีการทำ lower low อะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วก็โซนเทรดเนี่ยอยู่ในโซนแรงซื้อหมดเลยพอดีนะครับ สมมติว่าเราเปิดกราฟมาแล้วเราอยู่แถวๆเนี้ยแถวๆแท่งเนี้ยนะครับแล้วโซนเนี่ยเป็นโซนเขียวหมดเลยนั่นหมายความว่าเราอยู่ในดงแรงซื้อที่กราฟเป็นขาขึ้นอยู่แล้วแบบเนี้ยถ้าเจอลักษณะแบบนี้คือผมแทบจะใช้คำว่าหลับตาบายเลยนะครับก็คือไม่ต้องสนโซนอะไรเลยกดรัน EA บายไปได้เลยมาถึงเกลสู้ยังไงก็บวกอะไรประมาณนั้นซึ่งนานๆทีมันจะมานะครับจังหวะแบบนี้มันหายากมากแต่ถ้ามาปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับบายอย่างเดียวนะครับแต่ทีนี้มันจะมีกรณีก็คือถ้าเป็นเทรนขึ้นแต่ว่าอยู่ในโซนแดงนะครับเหมือนวันก่อนหน้าคือวันนี้นะครับถ้าเจอลักษณะอย่างนี้เนี่ยกราฟเนี่ยเริ่มวิ่งเป็นเทรนขึ้นปุ๊บเนี่ยแต่ว่าเป็นโซนแดงเนี่ยเราไม่ทุบสวนนะครับเราต้องอ้างอิงเทรนเป็นหลักเลยคือมองปุ๊บเราชัดเจนเลยให้มันวิ่งขึ้นเนี่ยเราจะไม่ไล่เซลล์ที่โซนแรงขายนะครับเราจะรอให้กราฟเนี่ยมันย่อแล้วบายเอาจากโซนนะครับ อย่างเช่นแถวนี้นะครับกราฟเบรกขึ้นไปปุ๊บถึงแม้มันจะดีดตรงนี้ก็ช่างมันนะครับในเมื่อถ้าเรามองว่ากราฟมันเป็นเทรนขึ้นเนี่ยกราฟวิ่งอยู่เหนือเส้นส้มนี้ด้วยนะครับแล้วย่อลงมาชนเส้นส้มแล้วก็มีโซนเนี้ยแรงขายเก่าที่จากแนวต้านเป็นแนวรับพื้นฐานเลยครับแล้วเราก็เปิดบ่ายขึ้นไปก็แค่นี้เลยนะครับถึงว่าจุดปิดกำไรก็ปิดเก็บ1 ชุดวันละ1 ถึง 2 ชุดจบเราจะไม่ได้เทรดตลอดทั้งวันนะครับถ้าเทคนิคผม แต่ท่านใดอยากจะเทรดทั้งวันอะไรก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะเทรดแค่วันละ1 ชุดเท่านั้นเต็มที่ก็2 ชุดนะครับไม่เกินนี้ก็คือย่อมาชนเส้นแล้วก็มีโซนแรงอ่าแนวรับเนี่ยรองรับอยู่แล้วก็เปิดบ่ายขึ้นไปถ้ากรณีนี้นะครับในขณะเดียวกันถ้าสมมติกราฟเป็นเทรนขาลงนะครับสมมุติแถวเนี้ยเริ่มเป็นเทรนขาลงมาแล้วเนี่ยเริ่มลงมาเนี่ยเราก็จะไม่ไล่บายตามโซนนะครับ ไม่ไล่บ่ายเพราะเราไม่รู้หรอกว่ามันจะลงไปถึงไหนเราอาจจะโดนลากไกลได้ถึงแม้ว่ามันจะดีดให้ก็ตามส่วนใหญ่มันดีดให้อยู่แล้วเพราะว่าช่วงแรกๆที่ผมใช้ระบบนี้เนี่ยผมไม่ได้สนเทรนด์นะครับถ้าเข้าโซนแรงซื้อคือผมไล่บายเข้าโซนแรงขายผมไล่ทุบนะครับสวนเทรนด์เลยนะครับแต่ก็ยังรอดมาได้จนถึงป่านนี้นะครับแต่ก็จะโดนดอดาวหนักหน่อยในช่วงแรกเพราะว่าไปส่วนเทรนด์มันก็เลยมาปรับกลยุทธ์ใหม่ให้ดอดาวมันน้อยลงเพราะว่า เริ่มมีลูกค้ามา Copy พอร์ตมาสเตอร์ในอ่า XM ในเว็บ Signal Start เลยก็ตามที่ผมเอาไปลงไว้เริ่มมีลูกค้ามากอบเยอะผมก็เลยเริ่มจะเทรดให้มันเซฟมากขึ้นก็เลยรอตามเทรนอย่างเดียวนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเจอลักษณะอย่างนี้กราฟเป็นขาลงแต่ว่าเข้าโซนแรงซื้อเราจะไม่บ่ายนะครับเราก็รอให้กราฟเนี่ยมันย่อนะครับย่อกลับเข้าไปเทสเส้นส้มนะครับแล้วก็ถ้าเทสเส้นส้มแล้วมีโซนอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับเราค่อยรอเซลล์นะครับลักษณะคือเราจะรอให้เกิดสลิงช็อตนะครับ
คำว่าเกิดสลิงช็อตคืออะไรก็คือการเบรกไปก่อนนะครับเบรกเส้นนะครับพอเบรกเส้นไปปุ๊บแล้วไปเจอโซนแล้วก็ราคามันย้อนกลับมาอยู่ใต้เส้นอีกรอบนะครับราคามันเบรกไปก่อนแล้วค่อยย้อนกลับมาใต้เส้นอีกรอบอันนี้จะลักษณะเกิดสลิงช็อตนะครับแต่ว่าจะต้องมีโซนด้วยนะมีโซนรองรับอยู่นะครับคำว่าสลิงช็อตก็คือเหมือนง้างหนังสติ๊กครับโดนง้างไปก่อนง้างหนังสติ๊กไปแล้วก็ปล่อยนะครับพอปล่อยปุ๊บมันก็จะยิงแรงใช่ไหมครับลักษณะนั้นเลยคำว่าสลิงช็อตนะครับก็คือจะต้องรอให้มันเบรกเส้นแล้วก็ไปชนโซนมีโซนรองรับแล้วก็ดีดกลับมาแล้วเราค่อยเข้านะครับแล้วก็ทุบไปนะครับก็น่าจะเห็นสามารถเข้าไปดูได้ที่หน้าFacebook Fanpage Slingshot Trading Academy อยู่นะครับผมก็จะคอยอัปเดตอยู่เรื่อยๆว่าลักษณะสลิงช็อตเป็นยังไงนะครับในส่วนของวันนี้นะครับจะเห็นว่ากราฟเนี่ยถ้ามันวิ่งแล้วมันเทสเส้นส้มเนี่ยวิ่งเบรกไปเบรกมาอย่างเงี้ยนั่นหมายความว่าวันนั้นเนี่ยเส้นเนี้ยไม่มีประโยชน์แล้วนะครับก็คือเราจะไม่ใช้แล้วมันจะเป็นลักษณะไซด์เวย์แล้วถ้าเจอลักษณะไซด์เวย์เมื่อไหร่เนี่ยเราก็เทรดตามโซนได้เลยนะครับก็ถ้าเราอยู่โซนเขียวเหมือนวันนี้เนี่ยเราก็จะเน้นฝั่งบายเป็นหลักนะครับบายที่โซนเขียวอย่างเดียวนะครับ ก็ถ้าดีก็ปิดกำไรไปอะไรประมาณนี้นะครับเราจะไม่ได้ถือยาวเป็นเทรนนะครับเทคนิคสลิงช็อตที่ผมใช้อยู่ผมจะไม่วิเคราะห์ว่ากราฟจะวิ่งไปถึงจุดไหนนะครับกราฟจะต้องไปถึงจุดไหนจะต้องอะไรยังไงแพทเทิร์นยังไงจะไม่เลยนะครับรอให้มาเข้าโซนนะครับแล้วก็เกิดสัญญาณเข้าอย่างเดียวนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับลักษณะสลิงช็อตก็คือจะเห็นว่ากราฟเห็นไหมครับมีการเบรกเส้นลงมา เบรกณจุดนี้นะครับเบรกปุ๊บย้อนกลับขึ้นไปปิดเหนือเส้นแล้วตรงเนี้ยที่มันลงมาเนี่ยมันมีโซนแรงรับแรงซื้อรองรับอยู่นะครับเมื่อกลับขึ้นไปปิดแล้วก็เปิดบายจะเป็นลักษณะนี้นะครับการเทรดด้วยสลิงช็อตนะครับแถวนี้ก็เช่นกันเห็นไหมครับกราฟถ้าสมมุติเริ่มวันมาเลยนะกราฟขึ้นไปปุ๊บย่อลงมาปิดต่ำกว่าเส้นส้มแล้วย้อนกลับขึ้นไปเป็นสลิงช็อตแต่ไม่มีโซนอะไรรองรับตรงเนี้ยผมจะยังไม่เข้านะครับไม่มีการเข้าบายจะรอขึ้นไปนู่นก่อนให้มันขึ้นไปอีกรอบก่อนปุ๊บแล้วมันย้อนมาถ้าย้อนมาเทสเส้นส้มกลับขึ้นไปปิดเหนือได้เป็นลักษณะสวิงนะครับแล้วตรงนั้นน่ะมีโซนรองรับอยู่ถึงจะเข้าบายไปถึงแม้จะเข้าช้าหน่อยแต่มันก็อ่า มันก็สามารถทำกำไรได้เช่นกันนะครับไม่ต้องไปสนว่าจะต้องเข้าที่ต้นเทรนเสมอไปนะครับลักษณะสลิงช็อตจะประมาณนี้นะครับแพทเทิร์นของมันก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับง่ายๆเลยก็คือถ้าไม่มาเราก็ไม่เทรดนะครับทีนี้เนี่ยตัวเส้นส้มนะครับจะเห็นว่ามันจะคล้ายๆเส้น EMA นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับจะเห็นว่าก่อนปิดวันเนี่ยเส้นมันจะแบบจบแล้วมันก็จะเป็นวิ่งเป็นชันๆอยู่บ่อยๆเห็นไหมครับ เพราะว่าเส้นนี้นะครับจะเป็นเส้นที่ใช้สูตรค่าถ่วงน้ำหนักของแต่ละวันณวันนั้นๆนะครับมาคำนวณกับวอลลุ่มนะครับออกมาเป็นเส้นนี้นะครับซึ่งชื่อของมันก็คือ VWAP นะครับเป็นเส้นสูตรที่ทางเทรดเดอร์สายควอนเนี่ยเขาใช้กันเยอะนะครับแล้วก็มีความแม่นยำค่อนข้างมากนะครับผมก็เลยเอามาลองใช้นะครับแล้วก็มันก็แม่นยำจริงๆนะครับสามารถมาใช้กับ โซนสลิงช็อตได้ดีนะครับหลักการก็จะมีประมาณนี้นะครับเราจะไม่สนเทรนเราจะดูเทรนเป็นหลักนะครับถ้าเทรนเป็นขาลงนะครับเราเปิดกราฟมาเนี่ยเราเห็นเป็นขาลงก็คือลงเลยถ้าเปิดกราฟมาแล้วกราฟเป็นขาขึ้นชัดเจนตั้งแต่แว็บแรกเนี่ยก็คือขาขึ้นแต่ถ้าเปิดมาปุ๊บมองแล้วมันงงมันจะขึ้นหรือลงเนี่ยนั่นคือวันนั้นน่ะมันจะเป็นไซด์เวย์นะครับเราจะมองง่ายๆแค่นี้แล้วเราก็รอเข้าที่โซนนะครับรอเข้าตามโซน ซึ่งท่านสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับจาก SMC ICT ย่อมา Fibo แล้วมีโซนพอดี FVG ตรงกับโซนพอดีอะไรแล้วแต่เลยนะครับว่าท่านใดเนี่ยจะไปประยุกต์ใช้ยังไงนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยผมจะใช้ง่ายๆแค่นี้นะครับถ้าเป็นเทรนด์ขึ้นแล้วย่อลงมาชนโซนหาแรงซื้อผมก็เปิดบายง่ายๆเลยก็สามารถทำกำไรเป็นพอร์ตสมาร์เตอร์รอดมาได้ถึงทุกวันนี้มันก็ถือว่าโอเคอยู่ครับนะครับ ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าโซนจากสลิงช็อตเนี่ยมันก็มีความสามารถในการทำกำไรได้จริงนะครับหากท่านใดสนใจใช้ตัวเต็มนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจ Slingshot Trading Academy นะครับแล้วก็เปิดบัญชี HFM ผ่านลิงก์ IB ของเรานะครับเราจะส่งตัวเต็มให้พร้อมกับสิทธิ์ VIP
ในการเข้ากลุ่มอัปเดตข่าวสารอะไรต่างๆก็สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับวิดีโอวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ